อันนี้ส่วนหนึ่งครูก็จะอัดไว้แล้วก็เผื่อไปเราจะไปดูเป็นไฟล์ก็ไปเอาที่ห้องวิทย์นะครับเนาะหรือถ้าเกิดว่าจะดูผ่าน YouTube ก็กดเข้าไปดูนะครับเรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือเรื่องของโครงสร้างอะตอมนะครับซึ่งไม่ได้เรียนกับครูเนาะใช่ไหมเพราะมันอยู่เป็นเนื้อหาตอนม .4 นะครับคราวนี้โครงสร้างอะตอมเนี่ยโครงสร้างอะตอมและแบบจำลองอะตอมเนี่ยนะครับมันจะพูดถึงเรื่องของแบบวิวัฒนาการของแบบจำลองอะตอมนะครับมันจะมีทั้งหมดอยู่5คนจำได้ไหมคนแรกนะครับตรงนี้มันน่าจะไปออกใน ONET แพทไม่น่าจะออกแต่ก็พูดถึงไว้เลยก็แล้วกันนะครับโครงแบบจำลองอะตอมนะครับในชีทไม่มีเนาะอันที่1ก็คือจะเป็นของจอห์นดอลตันนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นทรงกลมธรรมดาเลยนะครับเป็นทรงกลมธรรมดาไม่มีอะไรไม่บอกอนุภาคอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับคนที่2ก็คือเป็นของเมื่อกี้ที่บอกทอมสันใช่ไหมทอมสันคราวนี้ทอมสันเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงมันไม่ใช่เป็นทรงกลมธรรมดาละมันจะมีบวกลบอยู่ในเนื้ออะตอมใช่ไหมครับแต่คราวนี้มันจะกระจายอยู่ทั่วไปเลยมันไม่ได้แยกออกมาว่าบวกไปอยู่ส่วนไหนลบไปอยู่ส่วนไหนนะครับคราวนี้บวกนี่ก็คือพวกโปรตอนใช่ไหมส่วนลบก็คือพวกอิเล็กตรอนนะครับเพราะฉะนั้นทอมสันก็จะค้นพบแค่2ตัวเท่านั้นเองนะครับที่มีอยู่ในแบบจำลองอะตอมนะครับจำไว้ว่ามันกระจายอยู่ทั่วไปทั่วทั้งเนื้ออะตอมเลยนะครับไม่แบ่งแยกนะครับไม่แบ่งแยกใดๆทั้งสิ้นนะครับคราวนี้ถัดมาคนที่3อันนี้1 2 3ก็คือใครครับรัตเทอร์ฟอร์ดเนี่ยมันเป็นยังไงมันเริ่มมีการแบ่งแยกแล้วใช่ไหมก็คือมันจะมีตรงนี้อยู่นะครับใจกลางตัวนี้ก็คือเป็นแหล่งที่อยู่ของอนุภาคอยู่2ตัวก็คือโปรตอนกับนิวตรอนนะครับส่วนอิเล็กตรอนเนี่ยวิ่งอยู่รอบนิวเคลียสนะครับใจกลางตรงนี้เป็นที่อยู่ของอะไรนะของนิวเคลียสใช่ไหมนิวเคลียสนะครับมีโปรตอนมีนิวตรอนอยู่ข้างในนะครับคนที่4คือใครคนที่4ก็คือนีนโบนะครับนีนโบเนี่ยลักษณะเป็นยังไงมีนิวเคลียสอยู่นะครับซึ่งมีโปรตอนกับนิวตรอนอยู่ข้างในเหมือนกันแต่ว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันโคจรรอบนิวเคลียสลักษณะเป็นชั้นพลังงานนะครับเป็นชั้นพลังงานเป็นหลายๆชั้นเลยนะครับเหมือนกับวงโคจรของดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์นั่นแหละนะครับคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันแต่ว่านะครับการโคจรมันไม่ได้เป็นแนวระนาบนะใช่ไหมมันโคจรทั่วไปเลยทุกทิศทุกทางโอเคไหมครับเหมือนกับสมมุติว่าครูเป็นนิวเคลียสนะครับครูมีลูกมะนาวอยู่แล้วครูก็ผูกเชือกไว้สัก1 เมตรครูก็แกว่งทุกทิศทุกทางเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนที่อยู่ในชั้นพลังงานที่ระยะห่าง1 เมตรเนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่อย่างนั้นอ่ะโอเคไหมครับเนาะคราวนี้อีกชั้นหนึ่งก็เป็นระยะ2 เมตรครูก็แกว่งทุกทิศทุกทางเลยนะครับไม่ใช่เป็นเฉพาะในแนวระนาบโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นการวิ่งของอิเล็กตรอนก็จะเป็นแบบนี้เป็นชั้นพลังงานนะครับสุดท้ายนะครับอันที่5ก็คือแบบกลุ่มหมอกนะครับกลุ่มหมอกเนี่ยก็คือจะสังเกตว่าไอ้แต่ละจุดเนี่ยก็คือโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าไอ้กลุ่มหมอกหรือจุดที่มันหนาแน่นเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆใจกลางใช่ไหมครับเพราะว่าอิเล็กตรอนที่มันโคจรรอบนิวเคลียสเนี่ยแป๊บเดียวก็เจอละใช่ไหมครับไม่ใช่มิลลิแกนอันนี้คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ทั่วไปที่เขาวิเคราะห์ออกมาแล้วว่ามันมีแบบจำลองแบบนี้นะและเป็นที่ยอมรับของนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันโอเคไหมครับคราวนี้เมื่อกี้พูดถึงมิลลิแกนนี่เขาทดลองอะไรทดลองค่าประจุไฟฟ้าใช่ไหมครับซึ่งมีอยู่ในฟิสิกส์ใช่ไหมมิลลิแกนนะครับเนาะทดลองค่าประจุไฟฟ้าเขาเรียกว่าค่าประจุต่อมวลนั่นเองใช่ไหมครับประจุต่อมวลเนาะเพราะฉะนั้นแบบจำลองอะตอมเนี่ยมันจะมีทั้งหมด5 คนนะครับมีทั้งหมด5 คน
คราวนี้ เรื่องของแบบจำลองอะตอมเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับปรากฏว่ามันก็จะมีเรื่องของสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะครับสัญลักษณ์นิวเคลียร์เนี่ยนะคือแบบนี้เคยเห็นไหมตัวเลขเป็นแบบนี้ข้างบนเป็นตัวเลขข้างล่างเป็นตัวเลขแล้วก็ตัว x เนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์ธาตุใช่ไหมครับสัญลักษณ์ธาตุก็คือเช่น C ก็คือคาร์บอน H ก็คือไฮโดรเจนนั่นแหละใช่ไหมครับคราวนี้ตัวเลขข้างบนกับตัวเลขข้างล่างเนี่ยมันมีความหมายอย่างไรตัวเลขข้างบนก็คือเลขมวลนะครับเลขมวลก็คือเป็นเลขหรือจำนวนโฟตอนรวมกับจำนวนนิวตรอนนะครับส่วนตัวข้างล่างก็จะเป็นเลขอะตอมนะครับเป็นเลขอะตอมนะครับถ้าเปรียบเทียบเลขอะตอมเนี่ยมันก็เปรียบเทียบเหมือนกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานี่แหละนะครับซ้ำได้ไหมเพราะฉะนั้นธาตุแต่ละตัวเนี่ยจะมีเลขอะตอมเฉพาะเจาะจงของมันใช่ไหมครับนะเช่น C คาร์บอนเนี่ยนะครับมีเลขอะตอมเท่ากับ6นะครับ1 H ไฮโดรเจนเวลาครูให้นักเรียนท่องครูจะให้ท่องเลขอะตอมด้วยนะครับ1 H ไฮโดรเจน2 He ฮีเลียม3 Li ลิเธียมอย่างนี้เป็นต้นนะครับผอ.สวัสดีครับอยู่ครับติวนักเรียนม.6 ที่ห้องโสดครับห้องโสดอาคาร3ครับครับตอนนี้ผมครับประมาณ10 โมงใช่ไหมครับได้ครับได้เดี๋ยวถ้าครับได้ครับเดี๋ยวถ้าไงก็ถอดมาได้เลยเมื่อเช้าก็ให้นิกเขาไปจัดห้องไว้แล้วสำหรับติวนักเรียนม.3 วันพรุ่งนี้ให้เขาจัดโต๊ะจัดอะไรไว้ให้ตอนนี้น่ากำลังจะจัดอยู่ครับครับโอเคเดี๋ยวถ้ามาแล้วครับผมครับครับผมครับได้ครับโอเคครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวครูโทรประสานคุณนิกก่อนฮัลโหลนิกฮัลโหลครับนิกเดี๋ยวจะมีวิทยากรที่จะมาติวม.1 ม.2เขาประสานมาทางผอ.นะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะขอเข้ามาดูห้องที่ใช้สำหรับติวไม่ใช่สำหรับติววันพรุ่งนี้นะเขาไม่รู้ว่าจะมาติววันไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเขาประสานทางผอ.เดี๋ยวเขาจะเข้ามาประมาณสัก10 โมงครับจะมาดูห้องไม่แน่ใจคือเขาประสานมาทางผอ.นะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมาดูห้องใช่แต่เขาจะมาดูห้องดูสถานที่ไงว่ามีอุปกรณ์อะไรพร้อมไหมสถานที่พร้อมไหมเขาจะขอเข้ามาดูห้องโอเคงั้นเดี๋ยวนิกรออยู่ตรงนั้นก็ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเห็นผอ.บอกว่าน่าจะเข้ามาสักประมาณ10 โมงหรือ10 โมงกว่าเพราะตอนนี้พี่ติวนักเรียนม.6 อยู่ที่เนี่ยห้องสวดอาคาร3โอเคได้งั้นฝากนิกก่อนแล้วกันเนาะครับครับผมครับโอเคมาใหม่มาเอาเล่มได้เลยตอบได้ขึ้นจังเลยมาต่อกันนะครับเลขอะตอมมันก็เหมือนกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนใช่ไหมเช่นค่าตัวที่1ก็คือไฮโดรเจนค่าตัวที่6ก็คือคาร์บอนนะครับค่าตัวที่20ก็คือแคลเซียมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันมีเลขเฉพาะเจาะจงของมันนะครับคราวนี้เลขอะตอมบอกอะไรให้เรารู้นะครับก็คือบอกจำนวนโปรตอนกับจำนวนอิเล็กตรอนซึ่งไอ้2ตัวนี้มันจะเท่ากันในกรณีที่ธาตุเป็นกลางนะครับคำว่าธาตุเป็นกลางก็คืออะไรเป็นธาตุเดี่ยวๆเนี่ยเป็นธาตุที่เป็นกลางนะครับธาตุที่เป็นกลางก็คือจะมีจำนวนโปรตอนเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนเพราะโปรตอนเป็นบวกใช่ไหม
อิเล็กตรอนเป็นลบใช่ไหมครับคำว่าเป็นกลางมันก็ต้องมีบวกกับลบเท่ากันถูกไหมครับแต่กรณีที่ไม่เท่ากันเนี่ยมันจะเกิดจากอะไรนะครับมันก็จะเกิดจากการที่เนี่ยเวลาเราเขียนโครงสร้างอะตอมเนี่ยนิวเคลียสมันอยู่ข้างในใช่ไหมมีโปรตอนกับนิวตรอนอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆใช่ไหมครับคำว่าอิเล็กตรอนวิ่งอยู่เนี่ยนะครับเวลาเราแกว่งมะนาวเนี่ยแกว่งแรงไปมีโอกาสที่จะเป็นไงหลุดกระเด็นได้ไหมก็เช่นเดียวกันนะอิเล็กตรอนมันก็มีโอกาสที่จะหลุดกระเด็นออกไปใช่ไหมครับแต่โปรตอนเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเพราะอะไรเพราะว่าโปรตอนเนี่ยมันถูกขังไว้อยู่ในนี้อยู่ในนิวเคลียสเนี่ยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้ก็คืออิเล็กตรอนเพราะฉะนั้นถ้าอิเล็กตรอนมันหลุดออกไปจากเดิมสมมุตินะครับมีบวกกับลบเท่ากันเนี่ยโปรตอนกับอิเล็กตรอนเนี่ยเท่ากันสมมุติว่ามันมีอยู่12ตัวใช่ไหมครับอิเล็กตรอนถ้าธาตุที่เป็นกลางมันก็จะต้องมี12ตัวเท่ากันใช่ไหมครับอันนี้กรณีที่เป็นกลางใช่ไหมครับคราวนี้วันดีคืนดีเนี่ยอิเล็กตรอนมันหลุดออกไปสมมุติว่าหลุดออกไป2ตัวใช่ไหมครับหลุดออกไป2ตัวโปรตอนยังอยู่เท่าเดิม12มันหลุดออกไป12มันก็จะเหลือ10เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันจะไม่ใช่ธาตุที่เป็นกลางละมันจะเป็นไอออนถามว่าเป็นไอออนมันก็มี2อย่างก็คือไอออนบวกกับไอออนลบเราคิดว่าอะไรมากกว่ากันล่ะครับอย่างนี้ไอออนมันก็น่าจะเป็นไอออนบวกใช่ไหมครับเพราะว่าโปรตอนมันมากกว่ากี่ตัว2ตัวเพราะฉะนั้นก็จะเป็นไอออนบวก2โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดธาตุนี้มีสัญลักษณ์คือ x 12นะครับนะอันนี้ก็คือจะเป็นธาตุที่เป็นกลางแต่ถ้าเป็นไอออนนะครับที่มันหลุดออกไปมันก็จะเป็น x 2บวกใช่ไหมครับเวลาเราเขียนก็จะเขียนเป็น x 2บวกใช่ไหมอันนี้คือไอออนละใช่ไหมครับเป็นไอออนบวกโอเคไหมครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าไอ้2ตัวเนี่ยหลุดออกไปบางทีเนี่ยก็จะมีตัวที่สามารถที่จะรับอิเล็กตรอนใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าตัวที่รับอิเล็กตรอนเนี่ยสมมุติว่ามีโปรตอนอยู่นะครับ15ตัวมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ15ตัวนะครับปรากฏว่าไอ้2ตัวเนี่ยหลุดออกมานะครับของเดิมมันมี15ใช่ไหมครับอันนี้คือธาตุที่เป็นกลางมันก็จะเท่ากันโอเคไหมแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่ามีอิเล็กตรอนเข้ามาตรงนี้2ตัวจาก15เนี่ยบวกอีก2ก็จะเป็น17ใช่ไหมครับก็จะเป็น17ตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายไปเป็นไอออนละเป็นไอออนลบเท่าไหร่ครับก็คือลบ2ตามอิเล็กตรอนที่มันเข้ามานั่นเองโอเคไหมครับนึกออกไหมคราวนี้ถามว่าไอ้ตัวนี้นะครับมันมีความสำคัญอย่างไรนะครับเช่นธาตุ x เนี่ยเท่ากับ12เนี่ยความสำคัญของมันก็คือในเมื่อเรารู้แล้วว่าเลขอะตอมเท่ากับ12แสดงว่ามีโปรตอน12ตัวอิเล็กตรอน12ตัวนะครับความสำคัญของเลขอะตอมก็คือเขาจะเอาพวกนี้มาจัดเรียงเอาอิเล็กตรอนเนี่ยมาจัดเรียงอิเล็กตรอนเพราะฉะนั้นถ้าธาตุ x เนี่ยมีอิเล็กตรอนอยู่เท่ากับ12เวลาจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นอย่างไรก็คือจะเท่ากับ2 8แล้วก็2ใช่ไหมครับไอ้2ตัวแรกคืออยู่ชั้นในสุดมีอิเล็กตรอน2ตัวใช่ไหมครับชั้นที่2มีอิเล็กตรอน8ตัวชั้นสุดท้ายก็คือมี2ตัวไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับเรียกว่าเวเลนต์อิเล็กตรอนตัวนี้นะครับเรียกว่าเวเลนต์อิเล็กตรอนเราจะได้ยินบ่อยๆในเรื่องพันธะเคมีนะครับเรียกว่าเวเลนต์อิเล็กตรอนคือเป็นอิเล็กตรอนที่อยู่ชั้นนอกสุดวงนอกสุดนะครับคราวนี้ถ้าธาตุปกติเนี่ยนะครับเวเลนต์อิเล็กตรอนจะมีได้ไม่เกิน8ตัวนี้นะครับมีได้ไม่เกิน8ตัวเท่านั้นนะครับมีได้ไม่เกิน8ตัวนะครับเพราะฉะนั้นธาตุเนี่ยมันจึงมีกี่หมู่ครับธาตุปกติมี8หมู่ใช่ไหมมี8หมู่เพราะฉะนั้นถ้าธาตุ x เนี่ยเราจัดเรียงไปแล้วได้2 8 2แสดงว่าธาตุ x อยู่หมู่ที่2นะครับนอกจากเรารู้หมู่แล้วตรงนี้เราจะรู้หมู่
เราก็จะรู้คาบก็คือจำนวนชั้นพลังงานมันมี3ชั้นโอเคไหมครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ อันนี้ไปแบบรวดเร็วนะเพราะว่าเป็นการทบทวนนะครับ คราวนี้มันมีเรื่องของไอโซโทปไอโซโทนไอโซบาร์นะครับเราจะพิจารณายังไงก็คือดูจากสัญลักษณ์นิวเคลียร์นี่แหละนะครับไอโซโทปนะครับจำไว้เลยไอโซโทปเขาบอกว่าคือธาตุชนิดเดียวกันที่มีเลขอะตอมเหมือนกันแต่มีเลขมวลต่างกันคำว่าเลขอะตอมก็คือจำนวนอะไรนั่นเองครับจำนวนโปรตอนใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะครับไอโซโทปสะกดด้วยปอปาจะมีโปรตอนเท่ากันนะครับจะมีโปรตอนเท่ากันนะครับส่วนไอโซโทนสะกดด้วยนอหนูจะมีอะไรเท่ากันนิวตอนเท่ากันนะครับนะสะกดด้วยนอหนูมีนิวตอนเท่ากันนะครับส่วนไอโซบาร์ก็คืออันบนก็คือเลขอะไรเท่ากันนั่นเองเลขมวลเท่ากันหรือเหมือนกันนั่นเองนะครับง่ายๆเนาะเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับก็คือไอโซอิเล็กทรอนิกบางทีจะเจอนะครับไม่เจอใน ONET ก็เจอในแพทนี่แหละนะครับไอโซอิเล็กทรอนิกคำว่าอิเล็กทรอนิกก็คือมาจากคำว่าอิเล็กตรอนนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีอะไรเท่ากันอิเล็กตรอนเท่ากันนะครับอิเล็กตรอนเท่ากันไอการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบนี้เราเคยจัดเรียงใช่ไหมคุณแม่เคยสอนใช่ไหมครับตอนม.4 เนาะคราวนี้การจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบนี้แบบระดับพลังงานย่อยเคยสอนไหมครับแบบนี้เคยสอนไหมเคยคุ้นไหมเคยแต่ไม่เข้าใจเลยนะครับก็คือเขาเรียกว่ามันมีระดับพลังงานย่อยนะครับมี S มี P มี D มี F นะครับ S P D F คราวนี้ไอชั้น S เนี่ยนะครับที่เป็นระดับพลังงานย่อยเนี่ยมันมีช่องสี่เหลี่ยมอยู่1ช่องก็คือเขาเรียกว่าเป็นออร์บิทัลนะครับเป็นออร์บิทัลนะครับจดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับให้เลยครับเขียนได้เลยเขียนตรงนี้ก่อนเนาะ S เนี่ยนะครับออร์บิทัล S เนี่ยบรรจุอิเล็กตรอนได้เต็มที่คือ2ตัวออร์บิทัล P บรรจุอิเล็กตรอนได้6ตัวเต็มที่ชั้น D บรรจุได้10ตัวแล้วก็ชั้น F เนี่ยบรรจุได้14ตัวนะครับคราวนี้ให้เราเขียนนะครับข้างหลังนะครับ S มี1ช่อง P มี3ช่อง D มี5ช่อง F มี7ช่องถูกต้องครับเพราะฉะนั้นแต่ละช่องเนี่ยนะครับก็คือสามารถที่จะใส่อิเล็กตรอนได้2ตัวนะครับใส่อิเล็กตรอนได้2ตัวคราวนี้เวลาเขาเขียนสัญลักษณ์เนี่ยเขาจะเขียนเป็นลูกศรขึ้นอันหนึ่งลูกศรลงอันหนึ่งนะครับไอ้ลูกศรขึ้นกับลูกศรลงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทิศทางการหมุนของอิเล็กตรอนนะครับทิศทางการหมุนของอิเล็กตรอนนะครับมันไม่ได้หมุนไปทางเดียวแต่ว่ามันโคจรไปมาใช่ไหมครับคราวนี้เรามาดูนะครับการบรรจุอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยเนี่ยนะครับเขาให้บรรจุตามลูกศรนี่เลยมาเข้าที่ 1s ก่อนจะสังเกตว่ามันมี1มี2มี3มี4มี5นำหน้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้1 2 3 4 5เนี่ยอันนี้คือระดับชั้นพลังงานนะครับคือระดับชั้นพลังงานอย่างเมื่อกี้ที่เราวิเคราะห์ไปเนี่ยนะครับไอ้ x 12ตัวเนี่ยนะครับอย่างตัวเนี้ย
ไอ้ตรงนี้ก็หมายถึงอะไรหมายถึงว่ามีชั้นพลังงานชั้นที่1มีอิเล็กตรอนกี่ตัวครับ2ตัวนะครับตรงนี้เป็นชั้นพลังงานชั้นที่2มีอิเล็กตรอน8ตัวตรงนี้เป็นชั้นพลังงานชั้นที่3มีอิเล็กตรอน2ตัวเพราะฉะนั้นระดับชั้นพลังงานชั้นที่1ก็คือหมายความว่าเป็นชั้นที่อยู่ในสุดหรือใกล้นิวเคลียสมากที่สุดชั้นที่1อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่2อันนี้ก็เป็นชั้นที่3โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นในการจัดเรียงระดับพลังงานย่อยจะสังเกตว่ามันก็มี1 2 3 4 5นำหน้าครับโอเคครับนะมันก็มี1 2 3 4 5คราวนี้การจัดเรียงนะครับการจัดเรียงเป็นอย่างไรนะครับก็ใส่ในชั้นที่1ให้เต็มก่อนใช่ไหมครับชั้นที่1เนี่ยมีแค่ S พอสังเกตนะครับชั้นที่1มีแค่ S ชั้นที่2มี S แล้วก็มี P ชั้นที่3มี S มี P ไม่พอก็มี D ชั้นที่4มี S ไม่พอมี P มี D แล้วก็มี F นะครับชั้นที่5มี S มี P มี D มี F จริงๆมันจะมี G อีกด้วยนะมี G อีกด้วยเยอะเลยนะครับเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งชั้นมากๆเนี่ยถามว่าทำไมมันมีช่องเยอะเพราะอะไรเพราะว่าวงมันกว้างไงใช่ไหมมันสามารถที่จะใส่อิเล็กตรอนได้เต็มที่เลยเยอะมากใช่ไหมไอ้ชั้นที่อยู่ใกล้นิวเคลียสวงเล็กนิดเดียวใส่อิเล็กตรอนได้นิดเดียวใช่ไหมถ้าใส่เยอะๆเป็นไงมันก็เต็มเลยใช่ไหมครับถูกป่ะคราวนี้เรามาดูการจัดเรียงอิเล็กตรอนเอาข้อนี้แหละนะครับที่มี12ตัวนะครับเอาตัวอย่างข้อนี้เลยนะมีอิเล็กตรอน12ตัวจัดเรียงยังไงการจัดเรียงเราก็ใส่ไปตรงนี้ใส่ให้เต็มก่อนใช่ไหมครับชั้นที่1ซึ่งเป็นช่อง S ใส่ได้กี่ตัวครับ S 2ตัวเวลาเราเขียนเราก็จะเขียนเป็น1 S 2แสดงว่าเราใส่ในชั้นที่1ช่อง S เนี่ย2ตัวละพอใส่เต็มเสร็จปุ๊บให้มาใส่ชั้นถัดไปเลยก็จะเป็น2ใช่ไหมครับชั้นที่2เนี่ยก็เป็น2S ใส่ได้กี่ตัวครับ2ตัวตอนนี้เราใส่อิเล็กตรอนไปกี่ตัวละ4ตัวใช่ไหมครับยังเหลืออีกใช่ไหมยังเหลืออีกพอ 2S เต็มเสร็จปุ๊บเราก็มาใส่ 3S ได้ไหมไม่ได้ต้องใส่ตามลูกศรก็จะมาใส่ 2P ใช่ไหมครับเราก็จะมาใส่ 2P คราวนี้ P เนี่ยนะครับใส่ได้กี่ตัวครับ6ตัวก็ใส่ไป6ตัวตอนนี้กี่ตัวละ6 7 8 9 10ใช่ไหมครับเหลืออีก2ตัวใช่ไหมอีก2ตัวพอใส่ 2P เสร็จปุ๊บเราก็มาใส่ที่ 3S กี่ตัวครับ2ตัวเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบระดับพลังงานย่อยคือแจกแจงหมดเลยว่าเข้าไปอยู่ใน S เท่าไหร่เข้าไปอยู่ใน P เท่าไหร่ใช่ไหมครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าเรามาเช็คกับระดับพลังงานหลักก็คือชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ใช่ไหมครับชั้นที่1มีกี่ตัว2ตัวถูกต้องไหม2ตัวชั้นที่2มีกี่ตัวครับมี S กับ P ใช่ไหมไอตัวนี้2ไอตัวนี้อีก6รวมเป็น8ถูกต้องไหมครับชั้นที่3ใส่กี่ตัวครับ2ตัวโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีชั้นที่คราวนี้ลองดูตัวอย่างใหม่ดีกว่ายกตัวอย่างธาตุแคลเซียมเนี่ยนะครับแคลเซียมคือตัวที่20ใช่ไหมครับจัดเรียงในระดับพลังงานหลักจัดเรียงเป็นอะไร2 8แล้วก็2รวมเป็น20ใช่ไหมครับคราวนี้เรามาจัดเรียงระดับพลังงานย่อยกันระดับพลังงานย่อยเราก็เรียงตามลำดับแบบนี้เลยใช่ไหมครับก็คือ 1S 2มาที่2ต่อ 2S 2แล้วก็มาที่ 2P กี่ตัวครับ6ตัวพอ 2P เสร็จปุ๊บก็มาที่3S กี่ตัว2ตัวพอ 3S เต็มเสร็จปุ๊บก็มาเข้าที่ 3P 6 3P เสร็จปุ๊บเต็มหรือยัง
เต็มแล้วเรามาดูครบไปยังต้องมาเช็คก่อนนะ6บวก6เป็น12 13 14 15 16 17 18ใช่ไหมครับขาดอีก2มาถึง 3p เสร็จปุ๊บก็มาเข้าที่ 4s 2ตัวใช่ไหมครับถูกไหมโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบพลังงานย่อยไอ้ตรงนี้แบบพลังงานหลักถามว่าตรงกันไหมชั้นที่1มีกี่ตัว2ตัวถูกต้องชั้นที่2มีกี่ตัว8ตัวถูกต้องชั้นที่3มีกี่ตัวครับรวมกันก็8ตัวชั้นที่4ก็คือมี2ตัวโอเคไหมครับนึกออกยังนึกออกเนาะทำทันนะสุจิตาทันนะครับคราวนี้มาทำพร้อมกันนะครับ K19 ครูคิดว่าเราคงตอบได้แบบความรวดเร็วโพแทสเซียมนะครับซึ่งมีเลขอะตอมเท่ากับ19จัดเรียงระดับพลังงานย่อยเป็นแบบไหนครับ1 S 2 2 S 2 2 P 6 3 S 2 3 P 6 4 S ถ้า2ก็เกินมันมีแค่19ใช่ไหม4s 1ใช่ไหมเพราะเหลือเศษ1ใช่ไหมครับได้ดิก็จัดเรียงเป็นแบบนี้เพราะว่ามันไม่เกินไงครับนิกโอเคงั้นครับแล้วก็มีเด็กอยู่นั่นวะนิกล็อกไปก่อนใช่ป่ะโอเคได้ล็อกไปก่อนเดี๋ยวเอากุญแจเดี๋ยวไว้ที่นิกก็ได้เดี๋ยวถ้าวิทยากรมาเดี๋ยวพี่โทรหานิกแล้วกันเนาะพาเข้าไปโอเคนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่า 4s เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ1คือใส่1ตัวคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราดูนะครับชั้นนอกสุดคือชั้นที่4ใช่ไหม s เนี่ยมีช่องเดียวใช่ไหมครับตัวนี้นะเรากำลังพิจารณาตัวนี้อยู่โอเคยังชั้น 4s เนี่ยนะครับอันนี้คือชั้น 4s มันมีอยู่ช่องหนึ่งมันบรรจุอิเล็กตรอนได้กี่ตัวนะ2ตัวใช่ไหมครับส่วนไอ้ตัวนี้ก็เป็น 4s เหมือนกันนะครับมี1ช่องแต่ว่าบรรจุอิเล็กตรอนกี่ตัวครับตัวเดียวเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยนะครับเราจะเรียกว่าเป็นการบรรจุอิเล็กตรอนแบบเต็มนะครับถามว่าแบบเต็มยังไงก็มันมีอยู่2ตัวแล้วมันก็บรรจุได้เต็มเลยใช่ไหมครับก็เรียกว่าการบรรจุแบบเต็มส่วนตรงนี้เป็นการบรรจุอิเล็กตรอนแบบครึ่งนะครับเป็นการบรรจุอิเล็กตรอนแบบครึ่งนั่นเองโอเคไหมนะครับมาดูอีกสักตัวหนึ่งตัวนี้ฟอสฟอรัสคือตัวที่15นะครับฟอสฟอรัสตัวที่15จัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยเป็นแบบไหนครับ1s 2 2s 2 2 p 6 3s 2 3 p 3ครบยังครบ15ตัวละใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ที่อยู่ชั้นนอกสุดเนี่ย p เนี่ยนะครับมีกี่สี่เหลี่ยมนะมีกี่ช่องนะ3ช่องใช่ไหมครับคราวนี้ไอ้ชั้น p เนี่ยบรรจุอิเล็กตรอนได้กี่ตัวนะครับเต็มที่เนี่ย6ตัวแต่ไอ้ฟอสฟอรัสเนี่ยปรากฏว่ามันบรรจุในช่อง 3p เนี่ยกี่ตัวครับ3ตัวคราวนี้การบรรจุ3ตัวเนี่ยมันไม่ได้บรรจุแบบนี้นะครับไม่ได้บรรจุให้มันเต็มไปก่อน1 2แล้วก็3เขาไม่ได้บรรจุแบบนี้เขาจะกระจายใช่ไหมครับกระจายไปเลยช่องละตัวเหมือนกันเวลาสมมติว่าเราไปทัศนศึกษานะครับไปกัน10คนมีห้องให้10ห้องนะครับ
อยากนอนสบายๆก็ไปนอนห้องละคนห้องละคนใช่ไหมครับอันนี้คือโดยหลักการนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเรากลัวผีใช่ไหมแล้วเราก็ชอบคุยกันนะครับก็มารวมกันอยู่ห้องเดียวใช่ไหมนะครับอันนี้คือความเป็นจริงนะแต่ถ้ายึดหลักตามความสบายหรือการบรรจุอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แหละนะครับมี3ตัวก็บรรจุไปช่องละ1ตัวช่องละ1ตัวโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ครูถามว่าตรงนี้เป็นการบรรจุอิเล็กตรอนแบบบรรจุอิเล็กตรอนแบบครึ่งตรงนี้มีออกข้อสอบครูจำไม่ได้ว่าเป็นข้อสอบแพทหรือข้อสอบเข้ามหาลัยที่ไหนก็ไม่รู้นะครับมีออกอยู่ว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนในข้อใดเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบครึ่งโดยที่เขาไม่ได้ให้ข้อมูลตรงนี้มานะเขาให้ข้อมูลตรงนี้มาครับแค่นี้แหละให้สัญลักษณ์นิวเคลียร์มาแล้วให้เราวิเคราะห์เองเขาไม่ได้ให้ตรงนี้ทั้งหมดมานะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องวิเคราะห์ให้เสร็จนะครับอีกสักตัวหนึ่งนะครับอีกสักตัวหนึ่งเอาตัว17ก็ได้คอลีน17จัดเรียงเป็นแบบไหนครับ 1s 2 2s 2 2p 6 3s 2 3p 5ใช่ไหมครับครบไหม4บวก6เป็น10บวกอีก7เป็น17ใช่ไหมครับคราวนี้เรามาเช็คก่อนว่าถูกต้องหรือเปล่าถ้าจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบชั้นพลังงานหลักเนี่ย17เนี่ยจัดเรียงเป็นอะไรนะ2 8แล้วก็7ใช่ไหมครับถูกต้องไหมชั้นที่1มี2ตัวถูกต้องชั้นที่2มีกี่ตัว8ตัวถูกต้องชั้นที่3มีกี่ตัว7ตัวถูกต้องใช่ไหมครับคราวนี้เรามาดูออร์บิทอลนะครับที่อยู่ชั้นนอกคือชั้น p มี5ตัวใส่ยังไงครับ1ใส่ทีละตัวก่อนใช่ไหมช่องละตัวก่อนใช่ไหม2 3ตัวที่4ตัวที่5อันนี้เป็นแบบครึ่งไหมไม่ใช่ครึ่งเป็นแบบเต็มไหมไม่เต็มแค่เกือบเต็มใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้แบบเนี้ยมันไม่ครึ่งไม่เต็มนะครับโจทย์เขาจะถามว่ามีอิเล็กตรอนเดี่ยวกี่ตัวตัวเดียวสิตัวนี้มีอิเล็กตรอนเดี่ยวอยู่ตัวเดียวไงเพราะฉะนั้นตัวนี้จะมีอิเล็กตรอนเดี่ยว1ตัวตัวนี้มีอิเล็กตรอนเดี่ยว1ตัวโอเคไหมครับอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนซึ่งเราไม่ควรละเลยหรือละทิ้งบางปีอาจจะออกมาโดนเต็มบางปีก็อาจจะไม่ออกก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่นะคราวนี้บางทีเนี่ยโจทย์เขาก็กำหนดมาการจัดเรียงอิเล็กตรอนมาให้นะครับแล้วก็ให้ถามหาจำนวนอิเล็กตรอนหรือหาเลขอะตอมก็แล้วแต่เราก็นับเลยว่ามีกี่ตัวโอเคไหมครับเนาะ คราวนี้บางทีเนี่ยมันจะมีการเขียนแบบย่อนะครับการเขียนแบบย่อคำว่าย่อเนี่ยมันคืออะไรรู้จักไหมย่อรู้จักแต่สายย่อ รู้จักแต่ส้มตำสายย่อก็คือเนี่ยถ้าเกิดว่าเลขอะตอมเยอะๆเนี่ยเขียนเป็นไงโอ้โหยาวเป็นขบวนรถไฟเลยใช่ไหมครับการย่อเนี่ยเขาจะใช้ธาตุหมู่8ในการย่อนะครับธาตุหมู่8ในการย่อหมู่8เนี่ยมีธาตุอะไรบ้าง He ฮีเลียมถัดจาก He ก็คือเป็นอะไรครับ Ne นีออนนะครับอันนี้คือหมู่8
ถัดจากนีออนก็จะเป็นอะไรครับ Ar อาร์กอนนะครับฮีเลียมมีอิเล็กตรอน2ตัวนีออนมีอิเล็กตรอน10ตัวอาร์กอนมีอิเล็กตรอน18ตัวโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่างไอตัวเนี้ยนะครับคลอรีนเนี่ยถ้าถามว่าเขาจะเขียนย่อเนี่ยเขาจะเขียนย่อโดยเอาธาตุอะไรมาใช้ในการย่อก็ต้องเลือกใช้ตัวเดียวระหว่างฮีเลียมกับนีออนเอาอะไรอาร์กอนนี่เป็นไปไม่ได้ละเพราะว่ามันเกินก็ต้องเป็นตัวที่ใกล้ที่สุดก็คือนีออนมันมีกี่ตัวล่ะ10ตัวเพราะฉะนั้นไอ้10ตัวแรกนี่คือตัวไหนนะครับตัวนี้ใช่ไหมล็อกนี้ใช่ไหมครับนี่ไอ้ตัวนี้คือนีออนเนี่ยตัวนี้คือนีออน10ตัวแรกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเนี่ยการจัดเรียงอิเล็กตรอนของคลอรีนเนี่ยอาจจะเขียนได้ว่ามีนีออนอยู่10ตัวแล้วก็ต่อด้วยอะไรครับต่อด้วยนี่เลย 3s2 แล้วก็ 3p5 โอเคไหมครับอันนี้ก็คือการเขียนแบบย่อเป็นการเขียนแบบย่อนะครับเวลาเราเขียนไอ้ตัวย่อเนี่ยเขามีวงเล็บปีกกาไว้ให้รู้ว่าตัวนี้เป็นการย่อเอานีออนมาช่วยในการย่อโอเคไหมครับเข้าใจไหมนะครับคราวนี้มาดูถ้าเป็นแคลเซียมตัวนี้แหละเมื่อกี้เราทำไปแล้วแคลเซียมนะครับจัดเรียงต้นเป็นแบบนี้ถามว่าเราจะใช้สัญลักษณ์ตัวไหนในการย่อครับแคลเซียมตัวที่20ใช้ Ar อาร์กอนซึ่งถึง18ตัวใช่ไหม18ตัวนี่มันถึงไหนครับเนี่ยไล่ไปเลย18ตัวถึงไหนถึงนี่กรอบแดงๆถึง 3p6 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเขียนย่อเนี่ยนะครับแล้วก็เขียนได้ว่าเป็นวงเล็บ AR แล้วต่อด้วยอะไรครับ CS2 แค่นี้อันนี้ก็คือการเขียนแบบย่อละโอเคไหมโอเคไหมครับอันนี้เคยคุ้นหูคุ้นตาไหม ไม่เคยเลยใช่ไหมครับไม่เคยเลยโอเคเนาะตอนนี้พอเข้าใจขึ้นไหมครับพอเข้าใจขึ้นแล้วนะคราวนี้เรามาดูโจทย์ที่ว่าโจทย์เข้ามหาลัยเนี่ยมันจะมีพลิกแพงตะแคงอะไรยังไงบ้างนะตัวอย่างโจทย์ลองดูโจทย์ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3นะครับตัวอย่างโจทย์อันนี้ก็เป็นโจทย์เข้ามหาลัยเชียงใหม่นะครับโจทย์โควต้าสมัยครูเนี่ยเขาบอกว่าข้อสอบโควต้าเนี่ยยากเข้ามหาลัยเชียงใหม่เนี่ยยากกว่าข้อสอบเอนทรานซ์ยากสมัยครูนะครับแต่ตอนที่ครูไปสอบครูรู้สึกว่ามันง่ายกว่าเอนทรานซ์ครูว่ายากกว่าตอนสอบเอนทรานซ์ครูไม่ค่อยมั่นใจว่าจะได้หรือเปล่าก็ลองทำดูนะครับข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ลองทำดู